มีเพลงที่ผมแต่งชื่อ Sound of Siam นี่เป็นเพลงที่ผมแต่งให้พิโก้มิสเตอร์ซักซ์แมนเขามีวงใหม่ชื่อ Sound of Siam ก็เล่นด้วยกับ String Quartet และเพลงนี้ชอบเพราะว่ามี String Quartet และเป็นเพลงที่เป็น odd time ด้วย5-4ก็ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็มันแปลกดีใช่ไหมเล่นเพลงนี้ใช่แปลกมากใช่ต้องกันก็ตุ้มปิงตุ้มเก๊กก็ตุ้มปอมปิงกันก็เล่นเพลงนี้สนุกดี
ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสนุกสนานของในงานวันนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่าดนตรีแนวแจ๊สเนี่ยเราไม่ได้มีแค่สแตนดาร์ดหรือออริจินอลแค่อย่างเดียวเราสามารถปรับแต่งโดยการนำดนตรีป๊อปหรือว่าแนวอื่นมาผสมผสานได้อย่างลงตัวนะคะต่างถิ่นต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเราสามารถเล่นดนตรีด้วยกันได้และสร้างมิตรภาพด้วยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ